ความคิดที่จะย้ายบ้านเหรอมันก็เริ่มมาจากการวางแผนจะมีลูกเพื่อนๆรอบตัวของเราก็ทยอยกันมีลูกกันหมดแล้ว1 คน2 คนเราก็เลยมาคิดเล่นๆดูบ้างว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาของเราแล้วถ้าเรามีลูกเนี่ยลูกจะอยู่ที่ไหนจะนอนที่ไหนจะคานจะเล่นที่ไหนเพราะเราอยู่อพาร์ตเมนต์เล็กมากสำหรับ1 คนและนี่คือที่เราเคยอยู่เราอะนะอยู่ปารีสมานานสักพักแล้วล่ะนานจนรู้สึกว่ามันเป็นบ้านหลังที่2ไปแล้วแน่นอนว่าไม่ได้อยู่คนเดียวหนีตามพวกมาค่ะจะ5 ปีก่อนแล้วและที่แห่งเนี้ยมันก็คือบ้านไม่ใช่สิมันคืออพาร์ตเมนต์เล็กๆที่เราอาศัยอยู่เกือบ4 ปี and we are the daily balcony with pants there yeah เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะตรอกเนี้ยมันเป็นทางตันจึงทำให้บ้านเราเงียบมากที่พิเศษเลยก็คือเราอะไม่มีเพื่อนบ้านเลยเพราะอพาร์ตเมนต์ของเราอยู่ในโรงแรม4 ดาวที่เรียกว่า Adagio เขาเป็นอพาร์ตเมนต์กึ่งโรงแรมที่มีทั่วฝรั่งเศสเลยความหรูหราน่ะหรอนี่หรอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าโรงแรมเนี้ยมันได้4 ดาวมาได้อย่างไรฟิตเนสสระว่ายน้ำซาวน่าสวนดาดฟ้าทั้งหมดเนี้ยไม่มีหรอกดังนั้นเพื่อนบ้านของเราจึงเป็นแขกที่มาพักในโรงแรมซะส่วนใหญ่เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันอพาร์ตเมนต์หลังนี้เป็นของแฟนเราเองขนาด32 ตารางเมตรเปิดประตูมาก็จะเห็นห้องครัวเลยมี1 ห้องนั่งเล่น1 ห้องนอนและ1 ห้องน้ำแยกออกจากห้องอาบน้ำเหมาะสำหรับ1 คนแต่เราอยู่กัน2 คนก็ค่อนข้างคับแคบเลยต้องมีชั้นเยอะๆเทิร์นกันสูงๆยิ่งถ้ามีลูกน่ะหรอไม่ได้เลยถ้าเป็นมาตรฐานยุโรปนะไม่งั้นจะไม่มีความเป็นส่วนตัวแน่นอนเพราะเราอยู่ใกล้ลาเดฟองแหล่งธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเพราะฉะนั้นแขกที่มาพักส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแขกจริงๆเราหมายถึงคนสัญชาติอินเดียเนาะเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นเมืองธุรกิจก็จะต้องการพวก IT คนที่มีความรู้ความสามารถด้าน IT ก็ต้องยกให้เป็นพวกอินเดียเนาะเราก็เลยมีเพื่อนบ้านที่มาพักในโรงแรมเป็นรายเดือนหรือรายปีก็จะเจอกันในลิฟต์บ้างก็จะแบบบงชูหรือเวลาเราเดินเข้าห้องอย่างเงี้ยทุกวันเราจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นแกงอะแต่มันก็ไม่ใช่แบบกลิ่นไทยเนาะจะเป็นแบบกลิ่นแกงมัสมั่นกลิ่นแกงเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ประสบการณ์ของเราเป็นบ้านอินเดียพูดถึงการบริการเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรงแรมเลยไม่ได้รับบริการพิเศษแต่อย่างใดพูดง่ายๆเลยนะว่าโรงแรมก็เป็นเจ้าของร่วมตึกเดียวกับเราเพียงแค่เขามีหลายห้องแต่เรามีแค่ห้องเดียวไงอพาร์ตเมนต์ของเรามีพื้นที่32 ตารางเมตรก็เหมือนกับแฟลตทั่วไปอะเนาะเล็กอย่างนี้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะวิวชั้น10มองเห็นลาเดฟองสวยมากๆเลยและยังมีสวนสาธารณะเล็กน้อยรายล้อมไปทั่วจะไปไหนก็สะดวกมากแบบเป็นแหล่งทำเลทองและก็เป็นแหล่งที่แพงเป็นอันดับต้นๆ
รองจากปารีสเลย ราคาขายอพาร์ตเมนต์นี้เนื้อที่ 32 ตารางเมตรนะ ก็อยู่ที่10 ล้านบาทไทย คิดเป็นตารางเมตรละ 340,000 ถ้าใครมีเงินแสนก็พอจะมาซื้อได้นะ ขนาดเท่าห้องน้ำนี่แหละ ซึ่งต่างจากที่ปารีสเล็กน้อยที่ค่าเฉลี่ยอยู่ตารางเมตรละ 380,000 บาท จะเห็นว่าแหล่งที่เราอยู่ราคาสูงพอๆกับปารีสเลยเชียว แต่ถ้าพูดถึงราคาเช่าอยู่ที่เดือนละประมาณ 50,000 บาท ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำไม่เกิน 60,000 บาท คิดตามง่ายๆเลยนะ คุณทำงานได้เท่าไหร่ก็หมดไปกับการจ่ายค่าเช่าบ้านนี่แหละ Oh my god ราคาสูงขนาดนี้ต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้ รายได้ขั้นต่ำอยู่ไม่ได้แน่นอน อย่างน้อยเราจะต้องหารูมเมทหรือคู่ชีวิตเนาะไลฟ์พาร์ทเนอร์ที่จะมาแชร์ค่าเช่าบ้าน ดังนั้นการที่เราอยากขยับขยาย หรือการวางแผนที่จะมีลูกเนี่ยเราอยู่ปารีสไม่ได้แน่นอน เราต้องย้ายออก แต่ปัญหาก็คือเรามีครอบครัวอยู่ที่ปารีสครอบครัวสามีเราเนี่ยดีมากๆรักเรามากแล้วก็คอยช่วยเหลือมาตลอดเวลาที่เราอยู่ฝรั่งเศสถ้าไม่มีพ่อแม่สามีชีวิตคู่ของเรามันก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จเราไม่สามารถอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็อยากดูแลแกตอนนี้แกอายุมากแล้วก็จริง70 กว่าแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงอะไรดีอยู่ยังทำกับข้าวให้เรากินด้วยซ้ำไปแต่เราอยากดูแลแกตอนที่อายุมากขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกเราก็ทำทุกวิถีทางที่จะอยู่ในปารีสเราอะไปดูอพาร์ตเมนต์ทั่วกรุงเทพไม่ใช่กรุงเทพทั่วปารีสมาหมดแล้ว10 กว่าที่ Today we are visiting number 6 apartment. God damn, I feel like you're the one for me. I am feeding off your energy. Who cares? Oh, I'm so overly into you. I know that you know. วันนี้ก็มาดูอพาร์ตเมนต์หลังที่ 10 แล้ว Taking off our clothes, it's true. We're in bloom. ก็ยังไม่ตอบโจทย์ ไครทีเรียในการหาที่อยู่ใหม่ของเราเหรอ ที่สำคัญอันดับต้นๆเลย จะต้องอยู่ในแหล่งที่ดี มี2 ห้องนอน ขนาด 50 ตารางเมตรขึ้นไป อยู่ชั้นบน สว่าง แสงแดดส่องผ่านตลอดวัน และต้องเป็นส่วนตัว ไม่ติดเพื่อนบ้าน และที่สำคัญคุณสมบัติทั้งหมดที่เรากล่าวมาเนี่ยต้องไม่เกิน 400,000 ยูโร หรือ 15 ล้านบาทไทย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไง สรุปว่าไม่มีอันไหนตอบโจทย์กับสิ่งที่เราจำเป็นในงบที่จำกัด ทีเนี้ยเราก็มีอยู่2 ทางเลือกคือ 1. เราสามารถเลือกที่อยู่ในเมืองได้ แต่อาจจะเป็นแหล่งที่ไม่ดีไม่ปลอดภัย แต่มันก็ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการและที่สำคัญก็คือใกล้ครอบครัวด้วย อีกทางเลือกหนึ่งคือ ย้ายออกไปอยู่นอกเมืองเลย อยู่ในแหล่งดีๆแต่อาจจะไกลครอบครัวนานๆทีถึงจะได้เจอกันเขาว่ากันว่าการที่เราจะลงทุนกับที่อยู่อาศัยหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราควรที่จะเลือกแหล่งที่ดีก่อนให้เราซื้อบ้านที่ถูกที่สุดในแหล่งที่แพงที่สุดดีกว่าการซื้อบ้านที่แบบแพงๆในแหล่งที่ไม่ดีลองคิดดูนะถ้าเราแบบอยู่บ้านดีๆสวยหรูอยู่ในสลัมคืออยู่บ้านมันก็มีความสุขนะแต่คุณจะรู้สึกปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนที่ต้องคอยมาวอรี่กับทรัพย์สมบัติภายในบ้านจะโดนคนเข้ามาปล้นยกเขาหรือเวลาเดินไปไหนเนี่ยมันจะปลอดภัยกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราหรือของลูกๆของเราหรือเปล่าน่าคิดการเลือกแหล่งที่ดีเนี่ยมันสำคัญสำหรับในยุโรปหรืออเมริกามากๆเลยเพราะว่าแหล่งที่อยู่ก็เป็นสิ่งที่จะการันตีความเป็นอยู่ของเราความปลอดภัยเพราะว่าถ้าคุณอยู่ในแหล่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยสภาพจิตใจร่างกายแย่ไปหมดอย่างเช่นอยู่ในถิ่นที่มีคนขายยาเสพติดหรือมีการค้าประเวณีแคมป์ลี้ภัยอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถมีความสุขหรือสบายใจ 100% ใช่ไหมจากค
ความคิดเล่นๆวันนั้นอะกลับกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะคุ้มค่าไหมเพราะตอนนี้เราไม่รู้อนาคตเลยอะยังไม่รู้ว่าจะซื้ออพาร์ตเมนต์ที่ไหนจะย้ายไปอยู่ที่ไหนชีวิตข้างหน้าจะเป็นยังไงนั่นแหละนะชีวิตบ่อยครั้งชีวิตเรามันก็เต็มไปด้วยความเซอร์ไพรส์ใช่ไหมมันเป็นสีสันจากการคิดเล่นๆในวันนั้นนะกับความหวังที่จะมีเจ้าตัวเล็กดันกลับกลายเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเลยอะและการทำใจต้องลาจากครอบครัวที่รักเพื่อการเริ่มต้นใหม่มันจะคุ้มค่าไหมบางครั้งในชีวิตเราก็จะต้องเลือกที่จะเสี่ยงเพราะมันอาจเป็นทางเดียวที่ทำให้เรามีความหวังเพราะการใช้ชีวิตดีๆคือการได้มีโอกาสและทุกโอกาสมีความเสี่ยงเสมอ We are going to get the key ตอนนี้เราก็อยู่หน้าอพาร์ตเมนต์แต่เราไม่ได้กุญแจยังติดขายอยู่เลยชั้นนู้นเนาะชั้นที่ 4 We just got an apartment